สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแสดงวิธีถักสายกระเป๋าลายตะขาบขนาดกลางๆ สามารถนำไปใช้ได้บ่อยๆค่ะ ขอใช้เชือกฟอกขนาด 2 มิลคู่กับเข็ม 3 มิลในการสาธิตค่ะ เริ่มด้วยการทำเงื่อน ถักโซ่3โซ่ จากนั้นให้แทงเข็มลงไปในโซ่ตำแหน่งที่ 2 ดึงไหมขึ้นมา ทำเหมือนเดิมในตำแหน่งที่ 3 จะได้ห่วงมาทั้งหมด 3 ห่วง แล้วค่อยดึงไหมลอดห่วงมาทีเดียวแบบนี้นะคะ จากนั้นพลิกงานกลับ ในแถวถัดไปเราจะแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหน้าตรงตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งแรก แล้วก็ห่วงตรงริมนี้เป็นตำแหน่งที่ 2 นะคะ แทงเข็มแล้วดึงไหมขึ้นมาครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2ทำในหลักถัดไป แล้วดึงไหมลอดห่วงมาทีเดียวทั้ง 3 ห่วง พลิกงานกลับ ต่อไปเราจะแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงแรกตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ ครั้งที่ 2แทงเข้าไปที่ 2 ห่วงที่เหลือแบบนี้ค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ครั้งแรกแทงเข้าไปที่ห่วงแรกดึงไหมขึ้นมา ครั้งที่ 2แทงที่ 2 ห่วงสุดท้าย แล้วค่อยดึงไหมลอดห่วงมาทีเดียวพลิกงานกลับ คราวนี้ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แทงเข็มที่ห่วงแรก ครั้งที่ 2ก็คือ 2 ห่วงสุดท้าย ดึงขึ้นมาได้ 3 ห่วง ดึงลอดห่วงมาทีเดียว ให้ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการ แค่นี้เราก็ได้สายสวยๆไปใช้กับกระเป๋าของเราแล้วค่ะ